ก็จะทำแบบสร้อยคอแต่ว่าทำเป็นแบบลิมิเต็ดเพราะว่าเขาไม่มีขายอย่างปีที่แล้วอะชื่ออะไรอะจำไม่ได้ละนะครับอันนี้หายากมากเพราะสิ่งที่มันใส่ยากคือมันต้องแบบมันต้องมีคนใส่ให้ที่มีความสำอางหน่อยกระแดะหน่อยซึ่งนั่นแหละนั่นคือจุดประสงค์ต้อนรับเข้าสู่ช่องลูฟี่คุณนะครับเรามาเป็นเซตติ้งบรรยากาศคริสต์มาสเพราะว่าช่วงนี้มันก็เป็นช่วงจะสิ้นปีแล้วก็อย่างที่เห็นในปกคลิปวันนี้เราจะมา unbox Van Cleef & Arpels 2024 Holiday Pendant นะครับคือถ้าใครยังไม่ได้ดูมันจะมีคลิปเก่านะเดี๋ยวขึ้นมาเป็น Holiday Pendant ปี 2023 คือของปีที่แล้วอันนี้ของปีนี้ใหม่ล่าสุดก็เดี๋ยวจะมา unbox ให้ดูนะครับแต่ว่าก่อนจะ unbox ฝากกดไลค์กด subscribe ให้กับช่องผมนะครับช่องลูฟี่คุณหน่อยนะก็หวังว่าจะชอบกันนะครับก็คือ Van Cleef & Arpels ก็คือแบรนด์จิวเวลรี่ใช่ไหมจากฝรั่งเศสแหละเหมือนแบบคาเทียบูการีอะไรอย่างเงี้ยนะครับซึ่งเขาจะมีคอลเลกชันที่ชื่อว่า Alhambra มันก็คือที่เป็นรูปใบไม้อะแต่บางคนอาจจะเข้าใจว่าเป็นดอกไม้อะเนาะที่เป็นเหมือนแบบเป็นรูป clover leaf แล้วก็ทุกๆประมาณช่วงเดือนกันยาตุลาพฤศจิกาเนี่ยเขาก็จะทำแบบสร้อยคอ necklace นะครับ collection Alhambra แต่ว่าทำเป็นแบบ limited แบบแต่ละปีก็จะไม่เหมือนกันผลิตมาจำนวนจำกัดแล้วก็ให้สิทธิ์ลูกค้าที่เป็นลูกค้าแบรนด์เนี่ยเลือกก่อนแต่ละปีมันก็จะเวียนเปลี่ยนไปมันก็จะหมดแล้วหมดเลยไม่ใช่เพอร์มาเนนต์ไม่ใช่คอลเลคชันที่มีขายตลอดฉะนั้นเนี่ยถ้าใครอยากได้ก็คือต้องเก็บนะครับเพราะว่าเขาไม่มีขายอย่างปีที่แล้วชื่ออะไรจำไม่ได้ละที่มันมาพร้อมกับโรสโกลแล้วก็จะมีเพชรอยู่ตรงกลางเสมอขอดูกันนะคือชื่อ Silver Obsidian ลืม Silver Obsidian มันก็คือเป็นพอร์สเลนที่มันเป็นความเป็นสีเทาแล้วก็แบบมีเกล็ดหน่อยคล้ายๆ Grey Matter of Pearl แต่ว่าเป็นพอร์สเลนแล้วก็จะมีเพชรอยู่ตรงกลางอันนั้นคือปีที่แล้วเนี่ยที่ผมใส่อยู่นะคือมันก็จะเป็น Rose Gold แล้วก็เป็น Silver Obsidian นี่คือของปีแล้วแต่ว่าปีนี้มันจะเป็นอีกแบบหนึ่งซึ่งเดี๋ยวมา unbox กันผมจริงๆผมไปซื้อมาไปรับมาเมื่อ2 สัปดาห์ที่แล้วแหละแล้วก็ไปต่อความยาวคือของพวกนี้มันต่อความยาวได้ก็เลยเพิ่งได้มาเวลาได้มาเนี่ยครับเขาก็จะให้เป็นแบบนี้เห็นไหมหน้าตาน้องเนี่ยก็จะเป็นแบบนี้เวลารีวิวจิวเวลรี่นี่ก็จะยากเห็นไหมเอ่ยเดี๋ยวอินเสิร์ตรูปให้ดูแล้วกันนะครับคือปีนี้ Holiday Pendant จะเป็นไวท์โกลด์ตัวสร้อยแล้วก็ตัวขอบจะเป็นไวท์โกลด์แต่ว่าตัวแป้นของมันมันจะเป็นทองกิโอเช่เป็นทองทุบก็คือเป็นทูโทนเป็นแบบภาษาไทยเรียกว่าอะไร2 กษัตริย์ใช่ป่ะทีนี้ถามว่าพอมันเป็นทูโทนข้อดีก็คือคนที่เป็นอันเดอร์โทนคูลหรือเป็นคูลอันเดอร์โทนหรือว่าเป็นวอร์มอันเดอร์โทนก็มักจะใส่ได้ทั้งคู่คือปกติครับความรู้ทั่วไปคือถ้าใครที่เป็นคูลโทนควรจะใส่วัสดุที่มันเป็นไวท์โกลด์หรือว่าแพลตินัมที่มันเป็นสีขาวสีสว่างใช่ป่ะนะครับที่คนที่เป็นวอร์มโทนแบบผมอย่างเงี้ยควรจะใส่พิงค์โกลด์เยลโล่โกลด์ก็พอได้นะจะไม่เหมาะกับไวท์ฉะนั้นตัวนี้มันมีทั้งไวท์มันมีทั้งพิงค์ที่ผมบอกว่าที่ผมไปต่อความยาวมาคือเวลาการต่อความยาวของแวนคลีฟเขาก็จะต่อแบบให้ความยาวตรงนี้เพิ่มขึ้นมา5 เซนนั่นแปลว่าถ้าใครไม่ได้อยากจะใส่แบบยาวก็สามารถใส่แบบเดิมคือแบบสั้นได้เพราะว่าเขามีรูเกี่ยวมาให้ด้วยก็จะเป็นแบบนี้เห็นไหมครับมันก็จะมีตรงนี้ขึ้นมาก็คือตัวสร้อยก็จะสั้นลงฉะนั้นผมแนะนำว่าต่อไปเถอะเพราะว่าการต่อมันทำให้เราต่อความยาวนะคือยังไงมันก็ทำให้เรามี flexibility ในการใส่มากกว่าถูกป่ะคือเราใส่แบบสั้นก็ได้แบบเนี้ยหรือว่าเราจะเกี่ยวที่ความยาวเยอะขึ้นก็ได้
มันขึ้นอยู่กับการแต่งตัวของเราอะคือถ้าเราแต่งตัวแบบโอมันนี่นิดๆก็อาจจะต้องใส่แบบพอดีแบบไม่ยาวมากแต่ถ้าใส่กับเสื้อยืดมีความเป็นแบบสตรีทหรือว่าเกาหลีหน่อยก็ใส่แบบยาวมันก็จะตกลงมาได้เดี๋ยวผมจะลองใส่ทั้งคู่ให้ดูว่ามันต่างกันไหมได้ไหมเนี่ยนี่ครับอย่างอันเนี้ยอันนี้คือของปีนี้เนาะเป็นพิงโกที่เป็นกิโอเช่หรือว่าซันบีมเนี่ยเราก็เป็นสร้อยไวโกแต่ว่าอันนี้คือปีที่แล้วเป็นพิงโกแล้วก็เป็นซิลเวอร์ออฟซิเดียนต่อความยาวถ้าใส่รูนอกอ่ะก็จะได้ความยาวประมาณนี้แต่ถ้าต่อความยาวแต่ว่าเราเลือกได้เส้นนี้ก็ต่อความยาวแต่ว่าเราเลือกได้ว่าเราจะเกี่ยวรูในหรือว่ารูนอกอันนี้ผมเกี่ยวรูในก็คือออริจินอลอ่ะก็จะได้ความยาวเท่านี้แต่ถ้าต่อความยาวก็จะได้ความยาวเท่านี้ซึ่งผมแนะนำว่าต่อเถอะเพราะว่ามันทำได้ทั้งคู่แล้วก็จริงๆแล้วอะครับเวลาซื้ออะเขาก็จะมาพร้อมกับกล่องแบบนี้แต่เนื่องจากว่าเราอะไปต่อความยาวก็คือเหมือนเอาไปเซอร์วิสนะก็ทิ้งไว้2 สัปดาห์เนาะแล้วเราก็ไปรับซึ่งตอนรับอ่ะเขาก็จะให้ซองแบบนี้มาด้วยเห็นปะก็ดีเพราะว่าแปลว่ามันเหมือนเป็น travel pouch เวลาเราเดินทางไปต่างประเทศอ่ะแล้วเราแบบอยากเอาจิวเวลรี่ไปหลายอันหน่อยเราก็ใส่แบบนี้นะก็สะดวกดีกว่าต้องมานั่งใส่เป็นกล่องมันก็เกะกะแล้วมันก็หนักอันนี้ก็ดีแต่ว่าอันนี้มันจะไม่ได้ถ้าเราไม่ได้เอาไปเซอร์วิสแต่ว่าถ้าเราซื้อแล้วเราไม่ต่อความยาวเลยอ่ะเราก็จะได้แค่นี้แต่ว่าถ้าเราเอาไปทำความสะอาดเอาไปต่อความยาวเวลากลับมาเราก็จะได้อันนี้ด้วยฉะนั้นแนะนำว่าต่อความยาวเถอะโอเคทีนี้ผมไม่ได้แค่นี้ผมได้อีกอันหนึ่งเดี๋ยวมาดูว่ามันคืออะไรนี่เห็นกล่องก็น่าจะรู้ว่ามันคือแทนดานนี่มันคือเบรสเลตนะครับหรือว่าสร้อยข้อมืออันนี้เป็นสร้อยข้อมืออัลฮัมบราไซส์สวีทไซส์เล็กสุดคือปกติอะถ้ามันเป็นไซส์สวีทอะเขามักจะทำ1 โมทีฟถูกไหมแล้วก็ถ้าเป็นไซส์วินเทจเหมือนที่ผมเคยรีวิวในคลิปก่อนหน้าที่เป็นสีดำอะอันนั้นก็คือไซส์วินเทจเป็น5 โมทีฟแต่อันนี้มันคือไซส์เล็กที่มันไม่ได้มาโมทีฟเดียวมา6 โมทีฟก็จะเป็นอย่างนี้เนี่ย6 โมทีฟอันนี้มันเป็นของใหม่เขาก็จะมีอันนี้มาให้ถ้าเราตัดก็แปลว่าใช้แล้วซึ่งคือเวลาใส่อะมันก็จะประมาณนี้มันก็จะเล็กๆหน่อยมีความแบบไม่ได้ตะโกนมากมีความเหมือนแซงโลลองนิดนึงผู้ชายแซงโลลองที่มีความสำอางหน่อยกระแดะหน่อยซึ่งนั่นแหละนั่นคือจุดประสงค์หายากระดับหนึ่งนะครับอันนี้หายากมากไม่เชื่อลองไปถามเซได้ไม่ได้หาง่ายคือถ้ามันเป็นวัสดุที่มันเป็นหินเนี่ยอย่างโอนิกซ์หรือว่ามาลาคีตหรือว่าบลูอาเกตอะไรพวกเนี้ยหรือมาร์เกลเพลมันเป็นหาไม่ได้ยากมากแต่ถ้าเป็นทองล้วนแบบนี้แล้วเป็นทองทุบเนี่ยหายากก็มาเล่าสู่กันฟังข้อเสียคือมันใส่ยากคือมันต้องมีคนใส่ให้ใส่เองก็คือต้องมีสมาธิแล้วก็ต้องใช้สกอตเทปช่วยมาดูราคากันราคาเนี่ยถ้าเป็น Holiday Pendant ที่เราโชว์ไปเมื่อกี้ครับราคา 164,000 บาทจะค่อนข้างแพงเพราะว่ามันเป็นวัสดุไวท์โกลด์ก็จะราคาสูงกว่าอยู่แล้วเนาะแล้วก็ตัวแผ่นมันก็เป็นโรสโกลด์คือทองมันก็แพงกว่าหินเนี่ยส่วนอันนี้เส้นนี้อยู่ที่ราคา 130,000 บาทมันไม่ได้แพงเท่ากับ Onyx เพราะว่ามันเป็นไซส์เล็กไซส์สวีทแล้วก็อัปเดตกันนิดนึงแวนคลิฟเนี่ยเขามีชุดทำความสะอาดแล้วนะเขาให้อันนี้มาด้วยเนี่ยครับคือตอนแรกผมก็งงว่าคืออย่างลักษณะเป็นซองอย่างเงี้ยผมว่ามันคืออะไรวะซึ่งมันคือชุดทำความสะอาดเขาก็จะมีเหมือนแบบเนี่ยครับน่ารักมากเลยเหมือนเป็นน้องผู้กันเห็นปะผู้กันไม้ไว้แบบปัดทำความสะอาดนะวิธีการทำความสะอาดนั้นต้องไปดูต้องสแกน QR ในนี้อันนี้ก็จะเป็นคู่มือแบบBible ซึ่งก็จะมีหลายภาษาก็มีภาษาอังกฤษเนาะก็คือให้เราไปสแกน QR เนี้ยเข้าไปมันคงจะมีวิธีการบอกว่าวิธีการดูแลโทรศัพท์จิวเวลรี่ของแวนคลิฟทำยังไงนะครับก็คงต้องใช้เนี้ยผมไม่แน่ใจว่ามันแบบโดนน้ำหรืออะไรหรือเปล่าก็ลองดูแล้วกันนะแล้วก็มีผ้าอย่างเงี้ยก็จะมีเขียนว่าแวนคลิฟนาเปลเห็นปะปีที่แล้วไม่ได้นะมีคนบ่นเยอะเพราะแวนคลิฟตอนนั้นก่อนหน้านี้เขาไม่ให้ซอง
แบบทราเวลเลยแล้วก็ชุดทำความสะอาดก็ไม่มีหมดเพิ่งจะมาทำใหม่คือลูกค้าที่ซื้อไปก่อนหน้าก็จะไม่ได้อันนี้ก็มีแล้วนะครับถ้าใครซื้อของรุ่นใหม่ๆก็จะได้อุปกรณ์ตามนี้โอเคหวังว่าจะชอบกันนะครับ Unbox Van Cleef & Arpels Holiday Pendant ปี 2024 อย่าลืมว่าถ้าใครชอบคอนเทนต์แบบนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ไปช่องลูฟี่คุณนะครับแล้วก็คอยติดตามว่าคลิปหน้าจะเป็นอะไร Happy New Year เอาเฮ้ยยัง Merry Christmas ครับ Happy Holiday ทุกคนนะครับบ๊ายบาย